จากหลายๆเหตุการณ์ที่เด็กๆหรือผู้สูงอายุถูกสุนัขพันธุ์รอตไวเลอร์กัดจนได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสหรือจนกระทั่งเสียชีวิตมีปรากฏให้เห็นกันอยู่ตลอดตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันไม่เว้นแม้กระทั่งเจ้าของสุนัขพันธุ์รอตไวเลอร์ก็เคยมีข่าวถูกกัดจนเสียชีวิตมาแล้วจากสถิติสาเหตุที่ทำให้เด็กๆมักโดนสุนัขพันธุ์รอตไวเลอร์กัดคือ 1. เด็กตัวเล็กเหมือนเหยื่อที่อ่อนแอ 2. เด็กอาจจะไปวุ่นวายกระตุ้นสัญชาตญาณนักล่าของสุนัข 3. เด็กชอบจับหรือลูบหัวสุนัขในเชิงพฤติกรรมเป็นการข่มขู่แสดงตัวตนเหนือกว่าบางทีสุนัขอาจขู่กลับหรืองับกลับได้ 4. เด็กเสียงดังกระตุ้นให้สุนัขตื่นตัวและกระโจนใส่ 5. เด็กชอบแกล้งอาจไปกระตุ้นให้สุนัขก้าวร้าวโดยไม่รู้ตัวเช่นดึงจานชามอาหารหรือจับหาง 6. เด็กอาจไม่เข้าใจพฤติกรรมและอารมณ์ของสุนัขเช่นเห็นแยกเขี้ยวคิดว่ายิ้มให้และเข้าไปจับสำหรับพฤติกรรมที่ควรระวังว่าสุนัขอาจกัดได้ต้องสอนให้ลูกๆสังเกตดูพฤติกรรมหลากหลายแบบที่สุนัขกำลังแสดงออกทางภาษากายต่างๆว่าพฤติกรรมเช่นนี้ถ้าเกิดขึ้นลูกควรเลี่ยงเข้าใกล้สุนัขเพราะอาจถูกสุนัขกัดได้คือสุนัขหยุดนิ่งหากสุนัขเกิดอาการหยุดนิ่งหรือมีอาการชะงักเกิดจากความเครียดหรือกลัวเช่นเวลาที่สุนัขกำลังกินอาหารหรือกำลังครอบครองของแทะเล่นชิ้นโปรดซึ่งหากสุนัขรู้สึกกลัวหรือรู้สึกว่าไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์นั้นได้ให้ลูกรู้ไว้เลยว่าภัยอันตรายกำลังมาเพราะสุนัขอาจจะกัดได้ขนที่สุนัขคอลุกชันจะเห็นสุนัขชันขนตั้งแต่แผงคอไปจนถึงส่วนหลังเป็นกลไกในการป้องกันตัวเองจากศัตรูตื่นตัวพร้อมกับรับเหตุการณ์หากพบพฤติกรรมเช่นนี้สอนให้ลูกรีบออกห่างเพราะสุนัขอาจกัดได้สุนัขแยกเขี้ยวสุนัขที่กลัวอาจแยกเขี้ยวเพื่อขู่ให้ศัตรูไปให้ห่างแม้การแยกเขี้ยวในบริบทอื่นอาจไม่ได้แสดงถึงความก้าวร้าวหรืออันตรายแต่หากสุนัขกำลังกลัวก็ควรอยู่ให้ห่างไว้เพื่อป้องกันอันตรายจากการถูกสุนัขกัดคุณพ่อคุณแม่สามารถสอนวิธีป้องกันสุนัขให้กับลูกด้วยหลัก 5 ม.ดังนี้ไม่แย่อย่าให้ลูกไปแย่สุนัขเล่นไม่ว่าจะมีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของไม่แยกไม่ไปแยกสุนัขที่กำลังกัดกันหรือกัดกันเองด้วยมือเปล่าไม่เหยียบสอนอย่าให้ลูกไปเหยียบหางตัวหรือขาของสุนัขไม่ทำให้สุนัขเจ็บหรือตกใจไม่หยิบสอนลูกว่าอย่าไปหยิบจานข้าวสุนัขขณะที่สุนัขกำลังกินอยู่ไม่ยุ่งหรือคลุกคลีกับสุนัขที่ไม่มีเจ้าของและไม่ควรให้สุนัขเลียมืออย่างไรก็ตามสุนัขก็ยังคงเป็นสัตว์เลี้ยงที่ครองใจผู้เลี้ยงเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยจึงขอให้เหตุการณ์สุนัขกัดจนได้รับบาดเจ็บหากไกลจากทุกๆคนทั้งเจ้าของสุนัขและประชาชนทั่วไป